สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสบายดีกันนะคะวันนี้มาชวนทุกคนชมสวนผักกันค่ะหลังจากหมดหน้าหนาวยังไม่หมดหรอกค่ะยังหนาวอยู่แต่เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะเพื่อนเพื่อนนี่เลยค่ะผักชีฝรั่งนะคะหรือว่าพาสลีย์ค่ะปลูกได้ทั้งปีเลยค่ะทุกคนแค่หว่านเมล็ดไว้นะคะไม่ได้ดูแลอะไรเยอะเลยค่ะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนเพื่อนได้เอาปุ๋ยหมักมาลงเมื่อวานนี้ค่ะนี่ค่ะดูสิค่ะแล้วก็ฝนตกด้วยค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ค่ะฟื้นขึ้นมาเลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะฝนตกทั้งวันเลยค่ะเมื่อวานเก็บกินทั้งปีค่ะเพื่อนๆผักชีฝรั่งนะคะปลูกง่ายๆดูแลง่ายๆค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องปลูกก็งอกง่ายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้วได้ปลูกไว้นะคะแล้วทีนี้เขาต้นใหญ่มากแล้วเขามีเม็ดเยอะมากค่ะเป็นดอกนะคะแล้วก็เม็ดเขาก็จะร่วงค่ะแล้วก็จะงอกเองนะคะบางจุดนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูค่ะสวยงามไหมคะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อกินเลยค่ะพาสลีย์นะคะเพื่อนๆในซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะกำละประมาณเกือบ4ดอลนะคะเพื่อนๆประมาณเกือบ100บาทนะคะเพื่อนๆประหยัดได้ทั้งปีเลยค่ะที่บ้านไม่ซื้อพาสลีย์ผักชีฝรั่งกินเลยค่ะปลูกเองทั้งปีเลยค่ะหรือไม่เขาก็งอกเองนะคะเพื่อนๆถ้ามิดเขาหล่นนะคะงอกง่ายมากค่ะทุกคนสวยงามไหมคะทุกคนเก็บเอาไปนะคะเอาไปใส่ในพาสต้านะคะเยอะมากๆเลยค่ะใส่ในอะไรก็อร่อยนะคะเพื่อนๆกินกับลาบก็อร่อยค่ะต้มจืดใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะใช้แทนผักชีได้ผักชีไทยเรานะคะใช้แทนกันได้เลยค่ะหอมเหมือนเดิมค่ะหอมยิ่งกว่าเดิมนะคะแต่หอมคนละแบบค่ะได้ฝนเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักด้วยค่ะปุ๋ยที่เขาหมักทำกับไม้นะคะนี่ค่ะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆเอาไม้มากั้นปักกั้นไว้น้องกระต่ายนะคะเพื่อนๆไม่ให้น้องกระต่ายเข้าไปค่ะให้ยืนกินริมข้างนอกด้านนอกนะคะอันนี้อีกที่นึงค่ะเพื่อนๆด้านนี้นะคะเม็ดเขาจะงอกเองค่ะตรงนี้ค่ะพุ่มนี้นะคะจะให้เพื่อนๆดูเรดิตด้วยค่ะนี่ค่ะเรดิตปลูกช่วงหน้าหนาวไม่สวยนะคะได้ถอนกินไปบ้างแล้วค่ะเหลือไม่เยอะค่ะเดี๋ยวจะถอนออกหมดนะคะเดี๋ยวจะปลูกใหม่ค่ะเรดิตนะคะสีแดงกับสีขาวค่ะปลูกปนกันค่ะไม่ค่อยสวยนะคะตรงนี้ช่วงตรงนี้นะคะลมแรงไปหน่อยนะคะก็เลยไม่ค่อยงามนะคะไม่ค่อยลงหัวใหญ่ค่ะหัวเล็กๆค่ะเพื่อนหัวตะมุตะมิค่ะที่ได้เอาโพสต์ให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็มาดูนี่เลยค่ะเพื่อนๆเซเลอรี่กันค่ะหรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งนะคะนี่ค่ะเคยลงคลิปไปนะคะเพื่อนๆจำได้ไหมคะถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปที่แล้วนะคะตัดต้นเขาไปทานนะคะแล้วก็เหลือแต่หัวเขาไว้ค่ะแล้วก็ไปแช่น้ำพอรากงอกแล้วก็เอามาปลูกนี่ค่ะปลูก2ต้นเหลืออยู่ต้นนึงนะคะงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆต้นนั้นเขาไม่ค่อยสวยนะคะก็เลยตายไปค่ะเหลือแต่ต้นนี้ที่แข็งแรงกว่าถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่แช่น้ำแล้วก็มาปลูกนะคะนี่ค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเริ่มโตค่ะอันนี้ชีฝรั่งค่ะงอกเองนะคะเพื่อนๆต้นอ้วนๆเลยค่ะมาดูต้นกระเทียมของเรากันค่ะเพื่อนๆกระเทียมค่ะปลูกไว้ไม่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆประมาณกลางๆหน้าหนาวนะคะปลูกประมาณ2หัวนะคะเอาปลูกนะคะ2หัวเล็กๆนะคะได้เท่านี้ค่ะตรงนี้ลมจะแรงมากๆนะคะก็เ
็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะนี่ค่ะลงหัวแล้วนะคะเพื่อนๆแอบดูเขานะคะลงหัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะนี่ค่ะใบก็งามมากเลยค่ะปลูกไม่เยอะนะคะรอบครั้งหน้าเดี๋ยวจะปลูกเยอะกว่านี้ค่ะวันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆครึ้มๆนิดๆ นะคะสลับกับแดดนะคะมาดูพาสลีย์ที่งอกเองกันค่ะทุกคนนี่ค่ะงอกเองจากเม็ดปีที่แล้วนะคะที่ปลูกไว้นะคะเขาเป็นเม็ดแล้วก็เม็ดเขาร่วงนะคะอันนี้งอกเองหมดเลยค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะดูสิคะงอกเองนะคะเนี่ยไม่ได้ปลูกเลยค่ะแล้วก็มาดูนี่ค่ะอีกต้นหนึ่งนะคะเซลลารี่นะคะเพื่อนๆขึ้นใช้พลังค่ะที่เราเหลือจากที่เรากินแล้วมาแช่น้ำไว้นะคะอีกต้นหนึ่งค่ะนี่ค่ะโตเลยค่ะงามมากค่ะสมบูรณ์มากค่ะต้นนี้ค่ะขึ้นช่ายฝรั่งนะคะทุกคนอันนี้เซลลารี่ไม่ใช่พูดผิดค่ะพาสลีย์ค่ะผักชีฝรั่งนะคะที่ว่างอกเองนะคะเม็ดเขาร่วงนะคะดูสิคะสวยงามไหมคะทุกคนงามมากๆเลยค่ะมาเอาไปนะคะเพื่อนๆมาเอาไปใส่ในอาหารนะคะต้มจืดพาสต้าไปกินกับลาบกินกับส้มตำก็อร่อยค่ะใช้แทนผักชีเรานะคะผักชีไทยนะคะงามมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิคะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะไม่ได้ดูแลอะไรเลยค่ะเขางอกของเขาเองนะคะนี่ค่ะดูสิคะสวยงามมากๆเลยค่ะเขียวเลยค่ะได้ผลนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักด้วยค่ะงามมากค่ะทุกคนอากาศดีสุดๆอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะหลังจากที่เมื่อวานฝนตกหนักทั้งวันนะคะกลับมาที่กระเทียมกลับมาที่กระเทียมต่อค่ะใกล้จะได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆกระเทียมค่ะนี่เลยค่ะต่อมาก็เป็นต้นมะละกอของเรานะคะหลังจากที่ได้ผ่านช่วงฤดูหนาวไปค่ะเพื่อนๆดูสิคะสวยงามไหมคะเพื่อนๆลุกจริงๆเลยค่ะงามมากแต่ใบเขาจะตายนะคะเพื่อนๆใบนี่ไปหมดเลยค่ะเพราะว่าอากาศเย็นนะคะลมด้วยค่ะไปทนความหนาวกับลมไม่ไหวนะคะเหลือแต่ลูกไว้นะคะเพื่อนๆสวยงามมากต้นนี้นี่จะดุกกว่าต้นอื่นๆเลยค่ะนี่ค่ะพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะทุกคนดุกๆเลยค่ะต้นนี้ค่ะเก็บไปกินหลายลูกแล้วค่ะที่เก็บเอาโพสต์ลงในชุมชนให้เพื่อนๆดูนะคะไป2ลูกแล้วก็ครั้งที่แล้วก็2ลูกค่ะดุกๆเลยนะคะต้นนี้ค่ะมาดูอีกต้นนึงนะคะต้นนี้ใหญ่สุดเต็มยังไม่เคยได้กินลูกนะคะเป็นลูกครั้งแรกนี่ค่ะดูสิคะใบไม่เหลือเลยค่ะเหลือแต่ลูกไว้นะคะยังดีนะคะที่ลูกยังอยู่นะคะเพื่อนๆใบนี่ตายหมดเลยค่ะเริ่มแตกขึ้นมาใหม่นะคะใบอันนี้ต้นเล็กค่ะเพื่อนๆเป็น2ลูกค่ะที่คู่กับต้นดกๆนะคะน่ารักตะมุตะมิเลยค่ะใบไม่มีค่ะน่าสงสารจังเลยแต่ละต้นนะคะหน้าหนาวค่ะแต่ก็ทนจังเลยนะคะเพื่อนๆหน้าหนาวนี่ค่ะพองอกขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆดูสิคะงอกเพิ่มขึ้นมาค่ะจากต้นใหญ่นะคะแล้วก็เป็นลูกค่ะดูสิคะอีกต้นหนึ่งก็งอกเหมือนกันค่ะดูสิคะต้นนั้นตายไปแล้วค่ะมาชมต้นหนึ่งค่ะนี่ค่ะต้นนี้ยังไม่เป็นลูกนะคะเล็กสุดค่ะต้นนี้ค่ะกำลังออกดอกค่ะหน้าฤดูใบไม้ผลินะคะกำลังออกดอกค่ะเป็นลูกหนึ่งนะคะอีกต้นเล็กๆข้างๆนะคะเป็นลูกเดียวค่ะวันนี้จะมาเก็บมะละกออีกลูกนึงนะคะเพื่อนๆ
อยากกินส้มตำค่ะวันนี้ค่ะเรามาเก็บกันค่ะเพื่อนๆไปเก็บลูกไหนดีเอ่ยเพื่อนๆว่าลูกไหนดีลูกนี้ดีไหมคะเก็บลูกนี้ดีกว่าเนาะใหญ่โตสุดค่ะลูกนี้ค่ะนี่ค่ะเก็บเลยค่ะไปตำส้มตำกันนะคะเพื่อนๆไม่ได้ตำให้ดูคลิปนี้นะคะเพื่อนๆไม่แน่คลิปหน้านะคะดกดกเลยค่ะดูสิคะข้างบนลูกเล็กๆก็มีกำลังออกดกด้วยค่ะข้างบนค่ะตรงยอดนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมคอมเมนต์ติดตามนะคะขอเพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ